สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับฝนค่ะในช่องสวนอุ่นดินนะคะและคลิปนี้ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างนะสำหรับมือใหม่นะคะที่อยากจะเป็นนักสะสมนะคะหรือว่าอยากที่จะสะสมไม้ด่างอะไรไม้อะไรก็ได้เนาะขอแค่ด่างนะคะวันนี้ฝนก็จะพามาดู10ตัวก่อนละกัน10ชนิดก่อนละกันนะคะสำหรับไม้ด่างนะคะที่มือใหม่เนาะอยากสะสมนะคะแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะในคลิปต่อไปด้วยค่ะจริงๆแล้วนะคะก่อนหน้านี้ฝนก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งจะหัดเริ่มเลี้ยงไม้ด่างนะคะหรือว่าเริ่มเข้าสู่วงการไม้ด่างหรือเพิ่งเริ่มเล่นไม้ด่างเนี่ยถ้าไม้ด่างที่เพื่อนๆน่าจะลองเลี้ยงก่อนนะคะก็ควรจะเริ่มต้นที่พวกซิงโกเนียมนะคะเพราะว่าซิงโกเนียมเนี่ยโตไวตายยากขยายพันธุ์ง่ายนะคะแต่ว่านอกจากที่จะเป็นซิงโกเนียมแล้วเนี่ยก็ยังมีไม้ตระกูลอื่นอีกนะคะที่เราสามารถจะสะสมหรือว่าเริ่มหัดเลี้ยงได้นะคะสำหรับมือใหม่นะที่อยากจะทดลองเลี้ยงไม้ด่างหรือว่าดูพฤติกรรมไม้ด่างก่อนนะคะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแสงหรือว่าน้ำหรือว่าสภาพดินแบบไหนนะคะก็ลองหัดเลี้ยงจากไม้เหล่านี้ที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ค่ะตัวแรกนะคะที่ฝนจะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะต้นนี้นะคะก็คือเศรษฐีวิลสันด่างนะคะที่ฝนแนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะก็อยู่ที่ราคาพันต้นๆหรือบางทีก็มีที่ราคาไม่ถึงนะแต่ว่าเป็นหลักร้อยปลายๆก็มีค่ะเป็นต้นเล็กๆซึ่งตัวนี้ตายยากขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะแค่เพียงตัดข้อของเขาเท่านั้นเองแล้วเขาก็ชอบที่จะอยู่ในพื้นที่ร่มค่ะลายด่างของเขานะคะก็สวยนะคะลายด่างกระจายทั่วทั้งใบตัวเนี้ยเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะเป็นไม้ด่างตัวแรกๆเลยนะคะที่ฝนเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะต้นนี้เขาจะอยู่ได้ทุกวัสดุปลูกแล้วกันวัสดุปลูกแบบไหนเขาก็อยู่ได้นะคะขอให้เขาได้รับน้ำแล้วก็ไม่ได้โดนแสงแดดไม่ได้โดนแดดนะคะให้เขาอยู่ในพื้นที่ร่มลำไรเขาก็อยู่ได้ดีแล้วล่ะค่ะแล้วก็ตัวที่2นะคะที่อยู่ในตระกูลเดียวกันก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นดิฟเฟนบาเกียเหมือนกันต้นนี้ก็คือต้นเทพนิมิตนะคะต้นนี้ฝนไม่มีต้นใหญ่นะแต่ว่าอันนี้ฝนก็เพิ่งได้มาค่ะเพราะว่าลายใบของเขานะคะจะเหมือนคล้ายๆบางต้นเนี่ยก็จะเหมือนลายทหารลายพรางอะไรอย่างนี้นะคะสวยมากค่ะต้นนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะคะลองไปหาซื้อมาเลี้ยงได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่แรงนะคะแล้วที่ฝนเคยอ่านเจอมาเนาะอันนี้ไม่รู้นะคะข้อมูลผิดหรือถูกไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าที่ฝนเคยอ่านเจอมาเนี่ยก็คือตัวเทพนิมิตเนี่ยเป็นไม้ที่กลายนะคะกลายมาจากสาวน้อยปะแป้งเป็นสาวน้อยปะแป้งด่างนั่นเองนะคะแล้วเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อใหม่เป็นเทพนิมิตนะคะอันนี้ที่ฝนเคยอ่านเจอมานะหาข้อมูลมาประมาณนี้ถูกผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะโอเคและตัวที่2นะคะและตระกูลที่2ที่ฝนจะพามาดูในวันนี้ก็จะเป็นตระกูลคล้านะคะนี่ค่ะตัวแรกต้นนี้คือนางพญาคล้าทองนะคะลายใบของเขานะคะก็จะเป็นลายด่างเขียวเข้มสีเขียวอ่อนซิลเวอร์แล้วก็สีครีมนะคะสีขาวหรือสีครีมค่ะซึ่งลายด่างของเขานะคะสวยมากๆเลยและหลังใบของเขานะคะก็เป็นสีออกชมพูแดงๆแบบนี้ค่ะถ้าเรานำมาเลี้ยงนะคะเขาสามารถขยายพันธุ์จากการแตกหน่อด้านล่างนะคะชอบน้ำแล้วก็ชอบอยู่ในพื้นที่ร่มลำไรค่ะแต่ว่าพวกตระกูลคล้านะคะก็จะเอาใจยากนิดนึงถ้าได้รับแดดมากเกินไปก็ใบไหม้ถ้าได้รับแดดน้อยเกินไปแสงหรือว่าแสงน้อยเกินไปนะคะก็จะทำให้ใบที่ด่างเนี่ยด่างน้อยลงนี่นะคะถ้าเพื่อนๆที่สนใจไม้ตระกูลคล้านะคะเป็นคล้าด่างเนี่ยก็ลองซื้อหาตัวนางพญาคล้าทองนะคะมาลองหัดเลี้ยงดูได้เพราะว่านางพญาคล้าทองนะคะราคาก็ยังไม่สูงค่ะราคาเพียงแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะส่วนตัวที่2นะคะที่เป็นคล้านะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะต้นนี้นะคะก็คือคล้าพลอยไพลินด่างนะคะซึ่งคล้าพลอยไพลินด่างเนี่ยเขาจะเป็น
คล้าด่างเหลืองเนาะพูดง่ายๆก็คือคล้าด่างเหลืองเป็นใบที่มีพื้นสีเขียวนะคะแล้วก็มีด่างเป็นสีเหลืองค่ะ ต้นคล้าพลอยไพลินด่างนะคะเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับลักษณะการด่างนะคะของเขาจะคล้ายๆกับต้นคล้าราชพัฒด่างขาวเนี่ยนะคะจะเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวคล้าราชพัฒด่างขาวค่ะต้นนี้อะแต่ว่าต้นคล้าราชพัฒด่างขาวนะคะเขาจะเป็นที่นิยมมากกว่านะคะเพราะว่าด้วยความที่ลายด่างสีขาวของเขาเนี่ยแหละค่ะทำให้มีผู้นิยมที่จะเล่นหาแล้วก็สะสมทำให้ราคาของคล้าราชพัฒนะคะหรือว่าไวท์ฟิวชั่นของเราเนี่ยราคาของเขานะคะสูงกว่าคล้าพลอยไพลินซึ่งเป็นด่างเหลืองนะและ2ตัวนี้นะคะก็เลี้ยงเหมือนกันเลยเพียงแค่ว่าถ้าเป็นคล้าราชพัฒด่างขาวนะคะเขาจะใบไหม้ง่ายกว่าก็คือควรจะเลี้ยงในพื้นที่ร่มลำไรนะคะอย่าให้โดนแสงเยอะเพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยจะทำให้ใบของเขานะคะเน่าได้ง่ายหรือว่าไหม้ได้ง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวคล้าพลอยไพลินนะคะซึ่งเป็นด่างเหลืองเนี่ยเขาจะทนต่อแสงแล้วก็สภาพอากาศได้ดีกว่าค่ะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าด้วยนะคะแต่ว่าราคาของเขาก็จะยังไม่สูงค่ะสำหรับคล้าพลอยไพลินนะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของกระถางเลยว่าขนาดไซส์ของกระถางขนาดของต้นนะคะว่าอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะก็สำหรับไซส์ประมาณนี้เนาะก็อยู่ที่ประมาณ300-400ประมาณนี้นะคะดูได้ลองหาดูได้ค่ะยังหาได้อยู่แต่ว่าหายากกว่านะฝนก็ไม่เข้าใจนะคือต้นเนี้ยคล้าพลอยไพลินนะคะจะหายากกว่าคล้าราชพัฒด่างขาวนะแต่ว่าราคาเขาถูกกว่าส่วนคล้าราชพัฒด่างขาวนะคะส่วนคล้าราชพัฒด่างขาวตัวต่อไปต้นนี้คือคล้าราชพัฒด่างขาวต้นเนี้ยเขาจะคือยังไงดีอะต้นเนี้ยตอนนี้นะคะราคาก็หลักพันขึ้นเลยนะคะถ้าเป็นฟอร์มใหญ่ๆอย่างถ้าไซส์แค่นี้นะคะแค่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าแล้วค่ะ200กว่าบาทแล้วนะคะสำหรับไซส์เล็กๆแค่นี้นะคะของฝนก็กระถางใหญ่นะคะที่ฝนเคยทำคลิปไปนะคะก็มีคนมาขอซื้อไปแล้วเนาะก็เลยเหลือแต่ต้นลูกเขานะคะต้นเล็กๆเดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่ค่ะและต่อไปนะคะฝนจะแนะนำเป็นต้นนี้ละกันต้นนี้นะคะก็เป็นว่านนะคะว่านมหานิยมด่างค่ะลักษณะด่างของเขานะคะจะด่างที่ขอบใบนะคะจะเป็นด่างสีออกขาวๆครีมๆนะคะอมเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้นนี้นะคะก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะแล้วก็ราคานะคะยังไม่สูงแต่ว่าเขาก็เป็นไม้ด่างนะคะสามารถนำมาเก็บสะสมได้แล้วก็เป็นว่านมหานิยมเป็นว่านมงคลด้วยนะคะถ้าเรานอกจากที่เราจะได้ในเรื่องของการสะสมไม้ด่างแล้วนะคะก็ยังเป็นว่านที่มีชื่อเป็นมงคลค่ะต้นนี้นะคะฝนชอบนะเพราะว่าลายด่างของเขาเนี่ยอยู่ที่ขอบใบทำให้เขาดูแบบมีเสน่ห์มากเลยค่ะและต้นต่อไปนะคะที่ฝนจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ละกันต้นนี้นะคะก็คือรวยล้นฟ้าด่างนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีคนตามหากันเยอะเนาะระหว่างรวยล้นฟ้าด่างกับรวยไม่เลิกด่างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรวยไม่เลิกด่างนะคะเขาจะราคาถูกกว่ารวยล้นฟ้าด่างนะเพราะว่าเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็แตกกอได้เก่งกว่านะคะส่วนลักษณะของความสวยเนี่ยตัวรวยล้นฟ้าก็แล้วแต่คนเนาะว่าชอบแบบไหนนะคะแต่ว่าในส่วนตัวของฝนนะคะฝนจะชอบเป็นต้นรวยล้นฟ้าด่างนะคะชอบตรงที่เขามีก้านยื่นออกมาแบบนี้ค่ะทำให้เขาแบบแล้วใบเขาก็ชี้ขึ้นอย่างเงี้ยฝนชอบมากเลยแต่จริงๆนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยมี2ต้นเลยก็ได้ค่ะทั้งรวยล้นฟ้ารวยไม่เลิกนะคะจะได้รวยๆกันต่อไปนะคะส่วนต้นนี้นะคะที่ฝนแนะนำเลยเนื่องจากว่าลายใบของเขานะคะเพื่อนๆต้องหาดูดีๆเลยนะเพราะว่าถ้าเวลาที่เพื่อนๆจะเลือกต้นนี้นะคะรวยล้นฟ้าด่างนี้นะคะมาเลี้ยงเพื่อนๆควรจะเลือกที่เขามีลายด่างทุกใบนะคะแล้วก็ลายด่างเห็นชัดเจนถ้ามีลายด่างแค่ตรงช่วงขอบใบนะคะแล้วนอกนั้นเป็นเขียวหมดเลยหรือว่าทั้งกอเนี่ยมีด่างอยู่แค่นิดเดียวอยู่แค่ขอบใบแค่ใบ2ใบ3ใบเนี่ยนะคะฝนก็ยังไม่อยากแนะนำให้ซื้อแบบนั้นมาเลี้ยงนะเพราะว่า
มีโอกาสที่แตกหน่อใหม่ออกมาหรือว่าแตกกอใหม่ต้นใหม่ออกมานะคะจะเป็นเขียวล้วนเยอะมากนะคะจะไม่ค่อยด่างถ้าอยากจะให้ได้ลูกด่างนะคะจะต้องเอาแบบที่เขาด่างทุกใบนะคะแบบเนี้ยถึงจะดีค่ะและต้นรวยล้นฟ้าด่างเนี่ยนะคะเขาก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะเพื่อนๆสามารถนำมาเลี้ยงแล้วก็ถ้าเขาแตกหน่อแตกต้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะขยายพันธุ์ของเขานะคะเอาไปจำหน่ายเป็นรายได้ได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่เริ่มสะสมเริ่มเลี้ยงแล้วก็ถ้ามีเยอะก็ขายได้ต้นนี้นะคะฝนก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งต้นที่นอกจากจะเริ่มเลี้ยงเริ่มหัดสะสมเนี่ยเขาขยายพันธุ์เร็วค่ะทำให้เรานะคะสร้างรายได้จากเขาได้ด้วยนะคะและต้นต่อไปนะคะที่จะพามาดูก็ต้นนี้เอื้องไม้หน้าด่างค่ะเป็นไม้ด่างที่มีความละมุนมากเลยนะคะสีใบสวยมากเลยนะต้นนี้นะคะก็เคยเป็นไม้กระแสไม้นิยมนะคะอยู่ช่วงหนึ่งเลยตอนที่ยาย่านะคะเขามาอุ้มเป็นฟอร์มต้นใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ช่วงนั้นนะคะราคาต้นนี้ดีดขึ้นค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะราคาก็ยังทรงๆอยู่นะอย่างถ้าเป็นไซส์นี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทเลยนะไซส์กระถางแค่3นิ้วเนี่ยนะคะไซส์กระถาง3นิ้วแล้วก็สูงนิดเดียวเนี่ยต้นนี้นะคะก็อยู่ที่ 200-300 เลยละค่ะขึ้นอยู่กับร้านด้วยเนาะแล้วก็จำนวนต้นค่ะเพราะว่าอย่างของฝนนี้นะคะก็จะเป็น2ต้นนะคะอยู่ใน1กระถางเนี่ยก็จะฝนถ้าตัวเนี้ยฝนขายอยู่ที่300นะคะเห็นไหมคะว่าและอย่างหนึ่งนะคะต้นเนี้ยเขาจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับน้ำนะคะคือจริงๆแล้วนะคะเราไม่ควรลดน้ำให้โดนใบเขาสักเท่าไหร่นะคะใบของเขานะคะจะช้ำน้ำง่ายมากเลยค่ะสำหรับต้นนี้นะคะถ้าเวลาที่เพื่อนๆลดนะคะก็ลดน้ำเพียงแค่วันเว้นวันก็พอนะไม่ต้องลดทุกวันก็ได้เพราะว่าถ้าน้ำค้างอยู่ที่ใบของเขานานๆนะคะหรือว่าค้างอยู่ทุกใบเลยเนี่ยใบเขาจะช้ำน้ำค่ะเดี๋ยวจะไม่สวยเอาเนาะหรือถ้าไม่งั้นนะคะถ้ามีในจำนวนที่ไม่เยอะก็ลดเฉพาะโคนต้นไปเลยหรือว่านำเขาไปแช่ในถาดหล่อน้ำก็ได้นะคะถ้าต้นเขาไม่ใหญ่แต่ว่าถ้าต้นเขาใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถลดได้ปกติเลยนะลดวันเว้นวันก็พอค่ะสำหรับต้นนี้แล้วเขานะคะโตง่ายมากค่ะเห็นฟอร์มแบบนี้นะคะเพียงแค่เดือนเดียวถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนะเพียงแค่เดือนเดียวเนี่ยเขาโตได้ขนาดนี้เลยค่ะโตสูงได้แบบได้เกือบเมตรเลยนะเป็นฟอร์มพุ่มไม่ถึงหรอกประมาณอะไร60-70 เซนนะคะได้แบบว่าสูงได้เร็วมากภายในแค่เดือนกว่าๆแล้วก็เริ่มที่จะแตกยอดแทงหน่อใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะส่วนวิธีการขยายพันธุ์เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยเช่นเดียวกันจะแยกหน่อก็ได้หรือจะตัดปักชำก็ได้นะคะสำหรับเอื้องไม้นาด่างขาวต้นนี้ค่ะและต้นต่อไปนะคะที่ฝนอยากจะมาแนะนำให้สำหรับมือใหม่นะคะได้เลี้ยงดูต้นไม้ด่างกันนะคะก็คือต้นนี้ก็คือพลูห่อเงินห่อทองนะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คืออีพีพิมนัมแชงกิล่านะคะก็จะเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งที่โตช้านะคะแล้วก็มีลายใบที่สวยเป็นเอกลักษณ์ค่ะใบของเขานะคะจะห่อไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยใบของเขาก็จะคลี่ออกนะคะแต่ว่าเขาโตช้ามากค่ะพลูห่อเงินห่อทองนี่นะคะถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อมาเลี้ยงนะคะก็ควรจะเลือกเป็นตัวที่เป็นด่างเหลืองนะคะแล้วก็เวลาที่เลือกเนี่ยก็ควรจะให้มีด่างเหลืองเยอะๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยงไปแล้วเขาโตขึ้นนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะแยกเขานะคะออกมาแล้วก็นำไปจำหน่ายได้ด้วยนะคะได้ราคาดีพอสมควรเลยนะสำหรับตัวภูห่อเงินห่อทองด่างเหลืองนี้นะคะราคาดีค่ะแต่ว่าเขาก็จะโตช้าหน่อยและอีกหนึ่งต้นนะคะที่ฝนอยากจะแนะนำเลยก็คือต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็คือเปปเปอร์ด่างลายหินอ่อนนะคะใบของเขาเนี่ยจะด่างเป็นลายหินอ่อนค่ะโตง่ายขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเปปเปอร์ด่างลายหินอ่อนนะคะส่วนเปปเปอร์ด่างเนี่ยเขาจะมีด่าง2แบบค่ะแต่ว่าที่นิยมเล่นหากันก็จะเป็นตัวลายหินอ่อนนะคะถ้าเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยก็ให้ซื้อเป็นตัวเปปเปอร์ด่างลายหินอ่อนมาเลี้ยงดีกว่าค่ะแล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะมีรากอากาศนะคะเพื่อนๆก็แค่ตัดตรงช่วงที่มีรากอากาศหรือว่าข้อของเขาค่ะ
ได้ทุกข้อตาเลยชำได้เหมือนพวกเงินไหลมาเลยนะคะคือตัดข้อของเขาแล้วก็ไปชำค่ะเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะตัดขยายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็โตเร็วค่ะสำหรับเปปเปอร์ด่างลายหินอ่อนนะคะนี่นะคะก็เป็นไม้ด่างที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าสำหรับมือใหม่หรือว่านักสะสมนะคะที่เป็นมือใหม่อยากจะลองเลี้ยงไม้ด่างอยากจะลองสะสมไม้ด่างนะคะแต่ว่าถ้าจะไปเล่นตัวแพงๆเลยอันเนี้ยก็ถ้าเรายังเลี้ยงไม่เป็นก็ยังไม่อยากเนาะเพราะว่ายังไม่อยากแนะนำนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเลี้ยงไม่ถูกหรือว่าเราไม่รู้ว่าดินเขาชอบแบบไหนต้องรดน้ำแบบไหนสำหรับในต้นที่มีราคาสูงนะคะถ้าเขาตายไปเนี่ยก็คือเหมือนเงินเราสูญเลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะลองเล่นไม้ด่างที่ราคาไม่สูงนะคะที่ฝนแนะนำในวันนี้เลี้ยงแล้วเขาโอเคสภาพสวยดีเพื่อนๆนะคะก็สามารถขยับไปเล่นไม้ที่แพงขึ้นได้ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศรษฐีวิลสันเป็นไม้ที่อึดนะคะแล้วก็มีลายด่างที่สวยแตกใบเก่งค่ะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่หัดเลี้ยงนะคะก็ควรจะมีนะเป็นไม้ที่ควรจะมีประจำบ้านนะคะส่วนต้นนี้นะคะเขาแตกหน่อเก่งค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมาศึกษาวิธีการเลี้ยงเขานะคะว่าเลี้ยงยังไงเขาจะสวยสำหรับคล้านะคะคนที่จะเลี้ยงคล้าได้สวยนะคะก็ต้องใช้ความดูแลเอาใจใส่พอสมควรเลยนะคะส่วนคนที่จะสามารถเลี้ยงต้นนี้คือเอื้องไหมนาด่างนะคะให้ได้สวยนะก็จะต้องเป็นคนที่แบบชอบพวกเงินไหลมาด่างขาวถ้าเพื่อนๆเลี้ยงตัวนี้ได้สวยใบสวยนะคะเพื่อนๆสามารถเลี้ยงเงินไหลมาด่างขาวซึ่งมีราคาสูงกว่าเนี่ยได้สบายเลยล่ะค่ะเพราะว่าที่เอามาให้ดูในวันนี้มีทั้งต้นที่เลี้ยงง่ายแล้วก็เลี้ยงยากแต่ว่าราคายังไม่สูงนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกหัดลองเลี้ยงดูค่ะถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแล้วเขาเจริญเติบโตดีเนี่ยต้นไม้เหล่านี้นะคะสามารถแยกขยายพันธุ์แล้วก็นำไปจำหน่ายได้นะคะเป็นรายได้ด้วยเป็นรายได้เสริมให้กับเราได้ด้วยค่ะเพราะว่าพวกนี้นะคะเขาจะเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็แตกกอเร็วค่ะและฝนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ติดตามมาจนถึงจบคลิปค่ะแล้วคลิปต่อไปนะคะฝนจะมาแนะนำไม้ด่างตัวไหนอีกหรือว่าเทคนิควิธีการเลี้ยงไม้ด่างตัวไหนนะคะต้นไหนชนิดไหนพันธุ์ไหนเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ